เทคนิคการเล่นเกมลับฉบับ Nine Hollow หรือว่า AMR 29ซึ่งผมจะเริ่มตั้งแต่ปุ่มในการเล่นเกมลับเลยนะครับสำหรับปุ่มการเล่นเกมลับนะครับผมจะมีทั้งหมด5ปุ่มด้วยกันนะครับเริ่มที่ปุ่มที่1ครับปุ่ม A เป็นการสไลด์ปุ่มที่2ปุ่ม D เป็นการเข้าปะทะนั่นเองครับปุ่มที่3ปุ่ม S เป็นการกดดันปุ่มที่4ปุ่ม Q เป็นการเปลี่ยนตัวนักเตะนั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆที่ตั้งปุ่มไม่เหมือนกันนะครับผมก็ลองดูจากภาพที่ผมขึ้นให้เห็นเลยนะครับว่าตั้งปุ่มกันยังไงเนาะผมจะพูดคำไหนก็คือกดปุ่มในคำนั้นนั่นเองนะครับอย่างเช่นตัวอย่างของผมคือปุ่มกดดันของผมใช้เป็นปุ่ม S ผมก็จะพูดว่ากดดันอย่างนี้นะครับผมซึ่งสำหรับวิธีการเล่นเกมลับนะครับผมมันจะมีหลากหลายวิธีเลยนะครับผมก็ได้แยกมาทั้งหมดทุกวิธีทางที่ผมเล่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการดักบอลการเอาบอทเข้าประกบซึ่งผมจะพูดถึงทั้งจังหวะและปุ่มในการกดเลยนะครับว่าใช้ปุ่มอะไรบ้างเนาะเช่นวิธีการดึงบอลวิธีการผลักวิธีการเข้าปะทะอะไรอย่างนี้นะครับหรือจะเป็นการใช้ F1 F2 F3 และ F4 นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเริ่มที่ปุ่มกดดันเลยนะครับผมสำหรับปุ่มกดดันนะครับผมจะช่วยให้ผู้เล่นที่บังคับนักเตะสามารถประคองการส่งของฝ่ายตรงข้ามได้ดีไม่ว่าจะเป็นการดักทางยิงการดักทางส่งนะครับซึ่งผู้เล่นนะครับผมจะสามารถกดปุ่มกดดันได้ดังนี้เลยนะครับผมโดยทำการกดปุ่ม E ค้างไว้แล้วก็ปุ่ม S นั่นเองนะครับหรือว่าปุ่มวิ่งแล้วก็ปุ่มกดดันนะครับผมพอกด2ปุ่มนี้ค้างไว้นะครับนักเตะของเรามันจะทำการดักบอลดักทางส่งให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับผมก็ลองสังเกตได้จากตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูเลยนะครับผมนักเตะมันจะทำการดักทางโดยที่เราไม่ต้องคุมทิศทางอะไรเลยนะผมแค่กดปุ่มวิ่งแล้วก็ปุ่มกดดันค้างไว้แบบพร้อมเพรียงกันนะครับแบบกดค้างไว้เลยนะครับพอเราดักทางได้ปุ๊บเนี่ยเราค่อยปล่อยปุ่มอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับหรือว่าเราจะกดปล่อยก็ได้อันนี้ต้องลองไปฝึกดูเดี๋ยวก็ช่ำชองเองนะครับซึ่งเป็นเทคนิคที่ผมค่อนข้างจะแนะนำสำหรับชาวคีย์บอร์ดทั้งหลายนะครับเพราะว่าคีย์บอร์ดไม่สามารถทำการสปรินต์ตัวแบบอนาล็อกได้นั่นเองนะครับผมถ้ากดแบบนี้คือช่วยได้เยอะเลยนะครับก็แนะนำให้ไปฝึกนะสำหรับปุ่มต่อมาที่อยากให้ผู้เล่นควรรู้นะครับผมนั่นก็คือปุ่มดักทางนั่นเองนะครับผมสำหรับผู้เล่นเก่าๆนะครับผมเขาก็จะเรียกปุ่มนี้ว่าเป็นการวิ่งจ็อกกิ้งนั่นเองนะครับสำหรับปุ่มวิ่งจ็อกกิ้งนะครับผมขอยกให้เป็นอันดับหนึ่งในการเล่นเกมลับที่ดีที่สุดของเกม FC ออนไลน์เลยนะครับเพราะจะช่วยให้ผู้เล่นสามารถบังคับทิศทางการวิ่งของนักเตะได้อย่างอิสระเลยนะครับผมและสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการวิ่งจ็อกกิ้งนะครับผมอย่ากดตลอดนะครับให้กดปล่อยกดให้เป็นจังหวะนะครับเพื่อที่จะได้ใช้จังหวะระหว่างจ็อกกิ้งในการตัดสินใจว่าจะเข้าบอลหรือดักทางส่งนั่นเองครับส่วนวิธีการกดก็ง่ายๆเลยครับจะมีวิธีการกดอยู่2แบบด้วยกันเลยนะครับผมนั่นคือการกดปุ่ม C นะครับผมเพื่อทำการวิ่งจ็อกกิ้งธรรมดาแล้วก็การกดรูปแบบที่2นะครับผมให้ทำการกด E และ C ค้างไว้พร้อมกันนะครับผมจะเป็นการวิ่งแบบจ็อกกิ้งนั่นเองนะครับก็คือ C เป็นการจ็อกกิ้งธรรมดานะครับคือการเดินแบบจ็อกกิ้งแต่ถ้าให้แนะนำนะครับผมจะแนะนำเป็นแบบจ็อกกิ้งธรรมดาเนาะเพราะว่าแบบเวลาเราเสียเหลี่ยมเสียจังหวะเนี่ยเราสามารถทำการพลิกตัวไปได้ทันทีเลยนะครับผมโดยการกดจ็อกกิ้งธรรมดาแล้วก็กดวิ่งทีหลังจากที่เราจ็อกกิ้งเสร็จอะไรประมาณนั้นนั่นเองครับและในส่วนต่อมานะครับผมในเมื่อเรารู้วิธีการกดดันรู้วิธีวิ่งจ็อกกิ้งกันแล้วต่อมาคือส่วนของการเข้าปะทะนั่นเองครับก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนเลยนะครับว่าเกม FC ออนไลน์เกมลับอยู่ในรูปแบบของ Tactical Defender ซึ่งเป็นฐานเกมลับแบบกึ่งแมนนวลหรือก็คือเราต้องเล่นเกมลับด้วยตนเองไม่สามารถให้ AI ช่วยเข้าบอลได้นั่นเองครับซึ่งจะแตกต่างกับ Legacy ที่จะคอยซัพพอร์ตเกมแต่จะมีผลเฉพาะกับโหมด AI เท่านั้นแต่มาเล่นในโหมดของ Fantasy Team เกมลับจะถูกปรับเปลี่ยนให้ใช้ Tactical Defender โดยอัตโนมัตินั่นเองครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสำหรับวิธีการเข้าปะทะนะครับจะแบ่งแยกออกไปอีก2รูปแบบคือ 1. Normal Defending หรือการเข้าปะทะแบบปกติและแบบที่ 2. Hard Tagging Defending หรือก็คือการเข้าปะทะแบบรุนแรงนั่นเองครับซึ่งการเข้าปะทะแบบ Normal Defending สามารถเห็นได้ทั่วไปจากการเล่นเลยนะครับหรือก็คือการที่นักเตะของผู้เล่นจะเข้าบอลแบบปกติตามค่าพลังของ AI และอยู่ในบริเวณ Hitbox เท่านั้นครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Hitbox คืออะไรนะครับ Hitbox คือพื้นที่ของเกมที่กำหนดไว้ว่าถ้ามีสิ่งใดเข้ามาสัมผัสพื้นที่นี้เกมจะทำการเช็คทันทีว่ามีสิ่งใดเข้ามาอยู่ในพื้นที่หรือไม่หากมีก็จะเกิดการโจมตีเพื่อป้องกันนั่นเองครับและ Hitbox สำหรับเกมนี้ให้มองว่าเมื่อมีนักเตะเข้ามาอยู่ในบริเวณ Hitbox จะทำการป้องกันโดยเข้าบอลนั่นเองครับและในทางตรงกันข้ามของการเล่นเกมลับแบบ Hard Tagging Defending นะครับผมจะเป็นการเข้าปะทะแบบรุนแรงนั่นเองครับซึ่งแอนิเมชันการเข้าบอลของนักเตะจะแตกต่างกับ Normal Defending นั่นก็คือนักเตะจะมีการฉีกแข้งฉีกขาในการเข้าบอลนั่นเองครับหรือท่าทางที่ผาดโผนนั่นเองนะครับส่วนในทางด้านของวิธีการกดนั้นเริ่มที่ Normal Defending สามารถกดปุ่มเข้าปะทะได้ทันทีและในส่วนของ Hard Tagging Defending จะมีการกด2แบบแต่ใช้งานเหมือนกันคือ 1. กดปุ่มเข้าปะทะค้างไว้ตามน้ำหนักความแรงที่จะเข้าบอล 2. แยกปุ่มกดเข้าปะทะหนักกับปะทะธรรมดาซึ่งค่ามาตรฐานของเกมเข้าปะทะหนักคือปุ่ม F นั่นเองครับในส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของผู้เล่นแล้วล่ะครับลองไปฝึกใช้กันดูนะในเมื่อเรารู้วิธีการเข้าปะทะและการกดดันแล้วต่อมาก็ถือเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้เกมลับของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นก็คือการผลักและดึงนั่นเองครับส
สำหรับการผลักและดึงจริงๆก็สามารถใช้กับปุ่มเข้าปะทะได้นะครับโดยการกดเข้าปะทะค้างไว้แต่จะทำให้เสียฟาวล์ได้ง่ายเนื่องจากนักเตะจะทำการพยายามดึงเสื้อนั่นเองครับแต่ถ้ากดปุ่มควบคุมทักษะหรือปุ่มบังบอลในเกมลุกจะช่วยให้เกมรับของผู้เล่นมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยที่นักเตะของผู้เล่นจะทำเพียงแค่พยายามวิ่งเข้าไปเบียดและชนนั่นเองครับโดยทริคการเล่นเล็กๆสำหรับวิธีการเบียดและชนนะครับผู้เล่นสามารถกดปุ่มควบคุมทักษะในเกมลุกหรือเข้าปะทะในเกมรับค้างไว้หรือกดย้ำๆได้ในกรณีที่นักเตะของผู้เล่นอยู่ใกล้กับนักเตะของฝั่งตรงข้ามได้ครับจะทำให้นักเตะของผู้เล่นพยายามเบียดเพื่อแย่งบอลนั่นเองและยังสามารถกดปุ่มควบคุมทักษะอีกครั้งเพื่อวิ่งเข้าไปชนได้ครับเรื่องเหลี่ยมการชนและดึงผู้เล่นต้องลองไปฝึกใช้นะครับแต่ละคนมีจังหวะการใช้ที่ไม่เหมือนกันต่อมานะครับผมจะเป็นส่วนของการใช้ AI เข้าไปกดดันโดยผู้เล่นสามารถกดปุ่มเรียกกองหลังได้จากภาพที่ขึ้นเลยนะครับโดยค่ามาตรฐานของเกมคือปุ่ม Q แต่ตัวอย่างที่ผมใช้เล่นจะเป็นปุ่ม Z นะครับลองดูปุ่มกันดีๆด้วยนะครับผมเมื่อกดแล้วนักเตะของผู้เล่นที่ไม่ได้ควบคุมอยู่แต่อยู่ใกล้บอลมากที่สุดจะทำการวิ่งเข้าไปกดดันนั่นเองครับแต่หากดูไม่ออกว่านักเตะคนไหนจะวิ่งเข้าไปกดดันสามารถสังเกตได้จากลูกศรสีเหลืองที่ขึ้นอยู่บริเวณบนหัวนักเตะนั่นเองครับโดยฟังก์ชันนี้สามารถเปิดปิดได้ขึ้นอยู่กับความถนัดของผู้เล่นเลยนะครับผมและในส่วนต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเกมลับนะครับนั่นก็คือการสวิตช์ตัวนักเตะนั่นเองครับสำหรับการสวิตช์ตัวนักเตะจะแยกออกไป2แบบนะครับรูปแบบที่ 1การสวิตช์ตัวแบบปกติโดยการกดปุ่มเปลี่ยนนักเตะค่ามาตรฐานของเกมคือปุ่ม S แต่ตัวอย่างในคลิปที่ผมใช้คือปุ่ม Q นะครับโดยที่นักเตะจะถูกเปลี่ยนไปตามลูกศรสีเหลืองที่ขึ้นอยู่บนหัวนักเตะหรือตัวที่ใกล้บอลมากที่สุดเมื่อกดเปลี่ยนนักเตะนั่นเองครับรูปแบบที่ 2การสวิตช์ตัวแบบแมนนวลหรือการสวิตช์ตัวแบบกำหนดเองคือการที่เราสามารถสวิตช์ตัวนักเตะไปตัวไหนก็ได้ตามที่เราต้องการครับโดยการกดชิปในคีย์บอร์ดและลูกศรตามทิศทางที่ต้องการสวิตช์ไปนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจากการสวิตช์ตัวธรรมดาก่อนเลยละกันนะครับผมก็สังเกตได้ว่าเวลาผมสวิตช์ตัวเนาะเวลาเรากดปุ่มเปลี่ยนตัวรัวๆนะครับผมนักเตะมันก็จะถูกสวิตช์ตัวอยู่เพียงแค่ตัวที่มันมีลูกศรสีเหลืองอยู่นะครับผมแต่ก็มีบางจังหวะในไฮไลท์เนาะที่ผมเผลอไปใช้ปุ่มชิปนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้รวมกันเว้ยแม่งใช้ปุ่ม Q อย่างเดียวแล้วมันแบบเกมรับมันจะรั่วไหลจริงๆนะครับมันต้องใช้ตามสถานการณ์เนาะต่อมานะครับผมก็จะเป็นการสวิตช์ตัวแบบแมนนวลเนาะก็คือการที่เราสามารถบังคับตัวที่เราต้องการสวิตช์ได้เลยนะไม่จำเป็นต้องไปตามลูกศรที่ขึ้นอยู่บนหัวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพช้าๆกันใหม่นะครับจังหวะนี้ก็มีลูกศรอยู่นะแต่ว่าผมได้ทำการหลบออกไปนะผมสวิตช์ตัวไปที่วีดิตแทนนะครับจังหวะนี้เนาะแล้วก็ผมเห็นแล้วว่าเขาจะแทงลงล่างผมก็เปลี่ยนตัวธรรมดามาที่โรลงบองเนาะแล้วก็ดักได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับปุ่มที่ใช้ทั้งหมดในการเล่นเกมลับนะครับต่อมานะครับผมจะไปพูดถึงตัวอย่างการใช้ในสถานการณ์จริงเพื่อช่วยการตัดสินใจในการปรับใช้ของผู้เล่นนะครับก็เดี๋ยวเริ่มที่จังหวะแรกเลยแล้วกันนะครับผมจังหวะนี้จะเป็นจังหวะที่ฝ่ายตรงข้ามเขาบุกมาทางปีกเนาะผมก็เห็นแล้วว่าเขาจะแทงนะผมก็สวิตช์ตัวไปรอที่ลิสเจมนะครับผมแล้วก็ดักเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการสวิตช์ตัวเมื่อกี้นะผมก็จะเป็นการสวิตช์ตัวแบบแมนนวลนะผมก็กดชิปแล้วก็ทิศทางไปด้านขวานะเพราะว่าเจมของเรามันอยู่ด้านขวานะผมซึ่งการเล่นเกมรับแบบนี้นะครับผมสิ่งที่เราควรมีเลยคือการอ่านเกมของเราเนาะอันนี้มันต้องฝึกฝนนิดนึงนะผมถ้าเราฝึกเยอะๆเนี่ยเราก็จะอ่านเกมเป็นอ่านเกมคล่องเนาะเราก็จะสามารถดักคู่แข่งได้ผมก็จะมีสถานการณ์ต่างๆมาให้ดูเนาะก็ใช้การอ่านเกมเป็นหลักล้วนๆเลยนะอย่างเช่นจังหวะนี้ผมเห็นเขาวิ่งมาลงล่างแล้วผมก็สวิตช์มาที่เดวิดเนาะแล้วก็ผมเห็นแล้วว่าเขาจะเปิดนะก็สวิตช์ตัวมาดักที่มอรินี่ผมก็เคลียร์ได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะจังหวะนี้ก็เหมือนกันครับเราเห็นแล้วว่าเขาจะออกปีกไหมจังหวะนี้เขาไม่ออกนะเราก็สวิตช์ตัวไปรอละเหมือนเน้นดักเป็นหลักอะครับคือเราสวิตช์ตัวไปรอเลยนะจังหวะนี้เหมือนเขาจะปั่นแน่นอนเนาะก็สวิตช์มาที่มอรินี่เนาะจังหวะนี้เขาออกปีกมาครับแต่ผมเห็นข้างบนนะสวิตช์ไปรอเลยจังหวะนี้ก็สวิตช์รอนะครับยังไงเขาก็ต้องเปิดแน่นอนนะแล้วก็ใช้ AI ไล่นิดนึงนะครับผมเพื่อไม่ให้เขาวิ่งมาเปิดได้นะผมจนจังหวะนี้เขาก็ฝืนเปิดมาเนาะก็กันได้เป็นที่เรียบร้อยนะมันก็จะมีหลายสถานการณ์อยู่นะครับผมจังหวะที่ฝ่ายตรงข้ามเขาออกปีกเนาะคือส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยไปสวิตช์แบ็คหรอกนะผมจะสวิตช์มาที่เซนเตอร์เนาะเอาไว้กันลุกเปิดนะผมเราต้องดูเกมดีๆถ้าแบบทรงเขาเหมือนจะเปิดเราสวิตช์ตัวไปรอข้างบนเลยนะผมแต่ถ้าเขาไม่เปิดเราก็แค่สวิตช์กลับมาข้างล่างเนาะแล้วก็ทำการไล่เพสซิ่งเนาะด้วยวิธีใดก็ได้ของเรานะผมแต่ละคนมันก็จะมีเทคนิคที่ไม่เหมือนกันนะผมนี่ก็ดักได้เนาะอย่างจังหวะนี้ผมสเตอร์ลิงเขาออกปีกมาแล้วผมเห็นข้างบนแล้วนะเหมือนเขาจะเปิดนะแต่ว่าก็เอามาประคองกันไว้ก่อนเนาะ
พอเขาเปิดมาปุ๊บเราก็สวิตช์ตัวกลับมานะครับผมเมื่อกี้มันเป็นการสวิตช์ตัวให้เองอยู่แล้วเนาะเวลาเขาเปิดบอลมานะครับก็อย่างที่บอกนะการสวิตช์ตัวนักเตะเนี่ยมันจะไปหานักเตะที่ใกล้บอลมากที่สุดนะผมก็คือเมื่อกี้มันสวิตช์ตัวออโต้เนาะจังหวะนี้เขาเปิดมาผมก็ดักได้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับวิธีการอ่านเกมเนาะแล้วก็จังหวะต่างๆในการใช้เนาะไม่ว่าจะเป็นการใช้ AI ไล่การดักบอลอะไรอย่างนี้ผมก็รวบรวมมาให้แล้วนะผมก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะครับก็อย่างที่บอกเลยคือส่วนใหญ่เวลาที่เราใช้ AI ไล่เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้ตอนที่แบบเขาออกแบ็คเลยนะก็คือถ้าเขาออกแบ็คปุ๊บเนี่ยผมใช้ AI ไล่ก่อนแล้วผมก็เอาตัวบนไปประคองนะผมแต่ถ้าเขาไม่เปิดปุ๊บเนี่ยผมก็แค่สวิตช์ตัวกลับมาเนาะเพราะว่าจังหวะที่เราใช้ AI ไล่แล้วเรากดสวิตช์ตัวธรรมดาเนี่ยยังไงเวลาสวิตช์ตัวมันก็จะสวิตช์กลับไปที่ AI อยู่แล้วนะในส่วนต่อมานะครับผมก็จะเป็นวิธีการใช้ F1 ถึง F4 ในคีย์บอร์ดนั่นเองเนาะแล้วก็สำหรับจอยก็จะเป็นปุ่ม D-pad ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะก็วิธีการใช้ผมจะเริ่มที่ปุ่ม F1 แล้วกันนะผม F1 คือปุ่มเช็คลำหน้านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมีสถานการณ์ต่างๆมาให้ดูนะผมจังหวะนี้ก็กูริดนะส่งมาให้โรนัลดินโญ่ผมก็กดเช็คลำหน้าไป1ทีนะผมก็คือจังหวะที่ผมจะกดเช็คลำหน้าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะกดตอนที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันหันหลังให้กับประตูนะผมประตูฝั่งผมนะจังหวะนี้ครับกองเต้เขานะกองเต้เขาหันหลังให้กับโกนะจังหวะนี้เขาก็จ่ายมาเขาก็สวนมาเอนโซก็หันหลังให้ประตูผมกดเช็คลำหน้า1ทีมันจะทำให้เขาพลิกบอลไม่ทันนะผมมันจะทำให้เขาขึ้นแดนหน้ายากเนาะจังหวะนี้ก็พยายามขึ้นมาผมฝ่ายตรงข้ามนะก็ดักทางไว้นะครับเราพยายามอย่าไปกดเช็คลำหน้ารัวๆนะผมถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้หันหลังให้บอลนะครับผมแต่ว่าถ้าเขาแบบหันหลังให้บอลเมื่อไหร่แล้วเราเช็คลำหน้าเนี่ยฝ่ายตรงข้ามมันจะขึ้นแดนหน้ายากแน่นอนนะผมจังหวะนี้ผมเห็นแล้วว่าเขาจะส่งให้กูริดเนาะก็เลยเช็คลำหน้ารอละเพราะว่ากูริดเขาไม่ได้หันหน้าเข้าประตูเนาะมันเป็นการหันหน้ารอรับบอลนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผมจะเป็นส่วนของทางด้านการกด F2 เนาะการกด F2 ก็จะเป็นปุ่มกดดันทั้งทีมนั่นเองนะผมซึ่งการกดดันทั้งทีมเนี่ยมันจะเป็นการสั่งให้นักเตะทั้งหมดที่มันอยู่ในทีมเราเนี่ยวิ่งเข้าไปบังตัวส่งนั่นเองครับก็คือตัวฝ่ายตรงข้ามตัวไหนที่มันยืนว่างๆอยู่มันจะวิ่งไปปิดนั่นเองนะครับผมซึ่งสถานการณ์การใช้นะครับผมก็ถ้าให้ผมแนะนำเลยก็คือจังหวะที่เราต้องการบอลมากที่สุดนะผมก็สามารถกดดันได้เลยเนาะแต่ก็สถานการณ์ผิดๆผมก็เอามาให้ดูเหมือนกันเนาะว่าไม่ควรกดในจังหวะไหนนะครับที่เหลือก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับในส่วนของจังหวะต่อมานะผมอันนี้เป็นช็อตที่เราต้องการบอลก็จริงนะแต่ว่าถ้าดูจากรูปคือมันมีตัวประกบทั้งหมดละพอเราไปกดปุ๊บเนี่ยผมฝ่ายตรงข้ามก็มีพื้นที่เลยนะตอนแรกนักเตะของเราก็ปิดดีๆอยู่แล้วเนาะพอเราไปกดดันผิดจังหวะปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เลยนะผมเดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะผมจังหวะนี้ก็ด็อกบาร์ของฝ่ายตรงข้ามเนาะคุมบอลอยู่แล้วก็ทางด้านตัวประกบนะตอนนี้ทีมผมมันก็ประกบหมดเลยนะดูจากที่เห็นเลยนะผมในส่วนต่อมานะครับผมก็จะเป็นปุ่ม F3 เนาะก็คือตามชื่อตรงตัวเลยผมก็คือเรียกกองหน้ามาเล่นเกมรับเนาะถ้าดูในมินิแมปนะผมก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ากองหน้าของเราเนาะไม่ได้อยู่แดนหน้าฝ่ายตรงข้ามนะผมแต่ว่าลงมาอยู่แดนตัวเองเนาะเพื่อมาเล่นเกมรับนั่นเองนะผมซึ่งข้อเสียก็คือจะสวนกลับยากแค่นั้นเลยในทางกลับกันนะครับผมถ้าเราไม่ได้ใช้ให้กองหน้าลงมาเล่นเกมรับเนาะกองหน้าของเรามันก็จะรอสวนกลับแค่นั้นเลยนะผมไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนเนาะแต่ถ้าใครอยากเล่นเกมรับแน่นๆก็สามารถเปิด F3 ได้นะผมกองหน้าก็จะมาช่วยเล่นเกมรับเนาะต่อมานะครับผมก็จะเป็นปุ่ม F4 นะครับผมจะเป็นปุ่มวิ่งเข้าหาบอลเนาะอันนี้หลายคนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจในส่วนนี้ผมก็ถ้าดูจากไฮไลท์ก็จะเห็นเลยว่าแบ็คของเราเนี่ยมันจะไม่ได้หยุดตำแหน่งแบ็คของมันนะมันจะเป็นการที่แบ็คมันจะวิ่งหุบเข้ากลางแค่นั้นเลยนะผมสำหรับปุ่ม F4 นะทริคเล็กๆสำหรับเล่นเกมรับให้แน่นนะผมก็ง่ายๆเลยกด F3 และ F4 พร้อมกันแม่งเลยนะก็เปิดทั้งเกมไปเลยนะผมมันจะทำให้แบ็คของเราหุบแดนกลางแล้วก็กองหน้าของเราลงมาช่วยเกมรับเนาะแต่ข้อเสียก็คือเราจะมีโอกาสโดนออกปีกได้มากขึ้นเนาะถ้าใครโดนออกปีกมากขึ้นก็แค่ไม่ต้องใช้ F4 แค่นั้นเลยนะผมแบ็คของเรามันก็จะอยู่ตำแหน่งของมันเนาะนอกจากเราไปตั้ง AI ของแบ็คให้มันเป็น SR2 นะผมเพื่อให้แบ็คมันโอเวอร์แลปเข้ามานะครับก็สำหรับใครที่เผลอกอเข้ามาท้ายคลิปขนาดนี้นะผมก็จะสรุปให้ฟังแล้วกันนะว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างเนาะสำหรับฟังก์ชันการกด F1 ถึง F4 เนาะการกด F1 นะครับผมจะเป็นการกดดันกับดักล้ำหน้านั่นเองนะครับผมก็จะทำให้นักเตะของเราวิ่งขึ้นมาดักล้ำหน้านั่นเองเนาะก็จังหวะในการใช้ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามหันหลังให้ประตูนะผมแค่นั้นเลยนะมันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามพลิกตัวยากนั่นคือเหตุผลที่ผมใช้ในจังหวะนั้นนะครับส่วน F2 คือการกดดันทั้งทีมการกดดันทั้งทีมคือการที่นักเตะของเราเนี่ยมันจะวิ่งไปดักตัวส่งนั่นเองนะไม่ว่าตัวไหนจะยืนว่างๆอยู่เนี่ย
มันจะวิ่งไปดักนะครับ F3 ผมคือการให้กองหน้ามาเล่นเกมรับก็คือตามตรงตัวเลยครับผมก็คือทำให้กองหน้าของเราเนี่ยลงมาช่วยในแดนรับแค่นั้นเลยเนาะ F4 ก็คือการทำให้แบ็คหุกเข้ากลางจบนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็ได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาสรุปให้ในคลิปเดียวแล้วนะครับข้อมูลทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนตัวหากไม่ถูกใจใครต้องขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับแต่หากดูแลวชอบใจก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกและอยากติดตามเนื้อหาอื่นๆภายในช่องสามารถกดปุ่มไอมุมขวาบนหรือลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมจะเป็นเพลย์ลิสต์ที่รวบรวมเทคนิคต่างๆภายในเกมที่เหมาะกับมือใหม่เป็นอย่างยิ่งครับและตอนนี้ช่องของผม Hello มีระบบสมาชิกแล้วนะครับขั้นต่ำเพียงเดือนละ35 บาทสามารถกดสมัครเพื่อสนับสนุนกันได้นะครับและมีลิงก์ Discord ไว้พูดคุยเพื่อสร้างคอมมูนิตี้เล็กๆไว้สื่อสารพูดคุยกันได้นะครับผมสุดท้ายนี้หากท่านไหนสนใจสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่แฟนเพจหรือทักมาที่ข้อความ Gmail ด้านล่างนี้เลยครับคลิปหน้าอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วเจอกันครับ